การนิเย่วิตตี้อะคาเดมี่ฟิลทริปยังไม่ทันเล่นเกมหลังหักแล้วตอนนี้เคิร์ดแต่ว่ามันเป็นวาสนาของเรานะคุณเลโอคุณปัญจีค่ะการนิเย่มันดาให้เรามาเจอกันอีกครั้งนะคุณเลโอถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่าการเดียวที่ผมรักคือการนิเย่ไม่อยู่ในสคริปต์อะ ไม่อยู่ครับ ไม่มีอะ มันด้วยจิตใจฮะ อ๋อ ด้วยใจคือจากซีซั่นที่แล้วเนี่ยมันสนุกมากครั้งนี้มาซีซั่นใหม่นะฮะก็ยังเป็นการรวมตัวแก๊งผิวใสนะทดสอบความไบรท์ของสมองเช่นเคย ค่ะ แต่ว่าซีซั่นนี้ครับเราอัปแพทมาใหม่นะครับในชื่อการนิเย่วิตตี้อะคาเดมี่ฟิลทริปคำว่าฟิลทริปเนี่ยคุณ คือ ผู้ชม คำว่าฟิลทริปเนี่ยคือเขาบอกอยู่ชัดเจนอยู่แล้ว เราได้ออกมาเรียนรู้นอกสถานที่นอกห้องเรียน มันเป็นอะไรใหม่ๆ ที่เราจัดหามาให้ทุกคน แต่ว่ายังเป็นการทำภารกิจฝ่าด่านเกมควิสในแลบวิทติดเล่นเหมือนเดิม แต่ว่ามีเพิ่มเติมเห็นไหมฮะว่าส จ้ะ ถานที่เนี่ยเราไม่ได้อยู่ในสตูดิโอกันแล้ว ถู นะครับ ก ตอนนี้เราอยู่ที่เมกาฮาร์เบอร์แลนด์สาขาวันแบงคอกนะครับ จ้ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยมันก็จะเป็นฟิลแบบว่าครอบครัว เออ พาเด็กๆเนี่ยมาเล่นสนุกเล่นอะไรกันแบบนี้ อย่างงั้นฟิลพ่อแล้วก็ฟิลแม่พาลูกมาเล่นมาเที่ยว แล้วคุณเป็นพ่อเหรอ ผมเป็นพ่อค่ะ เออ พ่อจ๋าแม่จ๋านะคะวันนี้ค่ะมาในทีมแค่เพื่อนทัชเพื่อน เอ้ย คือถ้าพร้อมแล้วนะคะไปพบกับเขาได้เลย ทีมแรกครอบครัวหมีวานนำทีมโดยป๊าป๊าเตพ่อพ่อลิวและโรก้าซัง และทีมคู่ปรับครอบครัวทานตะวันนำทีมโดยแดดดี้จูเนียร์ดาดามาร์คและจัมโม ตายแล้วตายแล้ว มาแล้วทั้งสองครอบครัวแฮปปี้จังเลยอ่ะลูกแท้ๆของนี่ ลูกพ่อแท้ๆของหนูคือป้าเอง เหมือนเจ้าฮะเหมือนเจ้าฮะมาแล้วทั้งสองครอบครัวนะครับเป็นอยู่ด้านโฟกัสซา จูเนี่ยมาแล้วจ้าโม นะครับมาสองครอบครัวต้องมา ครับ เจอกันนะฮะกับ EP 1 ของเรานั่นเองนะครับ ครับผม แต่ต้องบอกว่าคุณเตเนี่ย เขาทำไม เขาเป็นแชมป์นะในซีซั่นที่แล้วเนี่ยนะฮะ พวกหนูมาไหมซีซั่นที่แล้ว ไม่ได้มา ไม่ได้ ครั้ มา งแรกเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ยเขาเป็นแชมป์ ถูก เขาก็เลยชอบเชิญครอบครัวผมมาเพราะว่าจะได้ล้มแชมป์ได้ มันก็มีคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อจ้าโมเป็นไงลูกสนุกไหม สนุกครับแต่ยังไม่ทำอะไรเลยนะลูกสนุกแล้วเหรอ โอ้ยมีนี่ด้วย ไปชื่อ ไปชื่อด้วย แต่ว่านะฮะของเรามันเป็นแลบวิทย์ติดเล่นดังนั้นความรู้ที่คุณต้องมีในรายการของเราเนี่ยคือความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์อะไรต่าง พอได้อยู่ครับผมคืออะไรคือคุณเต้เนี่ยนะเขาบอกว่าเขามีวลีเด็ดเหมือนที่แบบว่าโคนันพูดว่าความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นเต้เนี่ยเวลาเขาไปไม่เป็นเรื่องอะไรนะ ไม่ใช่ไม่เป็น ไปไม่เป็นเรื่องอะไรหรือเขาอยากจะมั่วอะไรขึ้นมาเขาบอกว่าปู่ผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ ไม่เคยมั่วที่พูดเพราะปู่เป็นนักวิทยาศาสตร์จริง จริงป่ะด้านไหนวิทยาศาสตร์ด้านไหน นิวเคลียร์ฟิสิกส์นิวเคลียร์ปู่ทำเกี่ยวกับเรื่องรังสีเรเดียม ๆรังสีเรเดียม สามารถเอามาใช้ได้ไหมนี่เรื่องจริงปะเนี่ย ไม่ได้หลายทีนะผมแฟกเช็คคุณแล้วนะ จ้ะ ผมว่า เนี่ยชอบมั่วผม ไม่ ไม่ บาง ผม ทีคุณพูดเกินจริงอะ เนี่ยพูดนี่ exaggerate เอางี้นะ วันนี้ถ้าคุณชนะผมได้อะ เรเดียมบีม ได้สิ ผมยอมยอม คือเทปเนี่ยกูจะดูเลยว่ามาร์กกับกูจะพูดใครพูดมากกว่าใคร กำลังจะทักเลยครับเรายังไม่ได้เสียงน้องรักเลย ใครจะพูด แต่หนูเรียนวิศวะมา เรียนวิศวะมา ไอเรื่องวิทยาศาสตร์อะไรเนี่ยหนูเก่งหนูได้อยู่แล้ว ไม่ได้เลย ได้อยู่ ครับผม เคมีอะไรอย่างเงี้ยหนูต้องได้อยู่แล้ว เพราะว่าเคมีหนูชัดเจนมาก ส่วนฝั่งนี้ไม่มีหรอกพลังงานนิวเคลียร์วันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นพลังงานนิวเตน เฮ้ยแค่โดนมองอ่ะแล้วลูกของเราล่ะ จ้า ซังกับโม่นี่ยังไง ลูกผมส่งไปเรียนนาซาตั้งแต่เด็กครับ ใช่ครับ เป็นเด็กคนแรกที่เรียนวิทย์คณิตควบสิ่งคำนวณ เด็กทั่วไปเรียนได้แค่สายเดียว แต่แกเรียน2 สายเลย แกมีความสามารถในการวาดรูปด้วย คือด้านสายวิทย์คือแกเรียนจบตั้งแต่เด็กๆแล้วไง ถ้างั้นง่ายๆต้องตอบได้สร้าง1 บวก 1เป็น 1 ไว้ในใจ หนึ่งไว้ในใจ ขึ้นมา1 แล้วก็ทด1ไว้ ไว้ในใจทำไมล่ะ
เท่ากับหนึ่งฮะเก่งมาก เห็นไหม แกไม่ค่อยเก่งเลขแกแบบแกไตเตรดเก่งเก่ง ใช่ อุ้ยคันยากันยุงลูกทำไมคันยากันยุง คืองงเขางงว่า1 บวก 1ทำไมมันตอบไม่ได้1 บวก 1เนี่ยมันต้องเท่ากับเท่าไหร่0ไม่ต้องมีสอง เขาทำ0อย่างนี้ กูศูนย์เลย ไม่รู้แหละวันนี้มันต้องเป็นการแข่งขันจริงจังเพราะว่าวันนี้ค่ะเงินรางวัล100,000 บาท ไปกันเลยกับด่านที่หนึ่ง คือเกมนี้เนี่ยนะถือว่าเป็นเกมบอม ได้เลย แต่ว่ามันก็มีการสะสมคะแนนนะจ๊ะ ได้อยู่แล้วแต้มแรกเนี่ย มาเกมนี้มีชื่อว่า Quiz Tag เกมแรก Quiz Tag Toe กติกาก็คล้ายเกมทิกแท็กโททั่วไปนี่แหละครับ แต่ครั้งนี้จะเป็นการส่งสมาชิกไปยืนในช่องที่เลือก ทีมไหนเรียงได้ 3 คนติดกัน จะแนวตั้งแนวนอนหรือทะแยงได้ก่อนเป็นผู้ชนะไปจ้า โดยในรอบที่ 1 ทั้ง 2 ทีมจะต้องจับคู่เจอกันแบบตัวต่อตัว เมื่อพิธีกรอ่านคำถามคนที่ตอบถูกก่อนจะได้เลือกพื้นที่ในแทรมโพลีนช่องที่ว่างก่อน ส่วนอีกฝ่ายจะได้เลือกทีหลังนะครับ เมื่อเล่นครบ 3 ข้อ จนทุกคนลงไปอยู่ในกระดานครบทุกคนแล้ว จึงจะเข้าสู่กติการอบถัดไป แบ่งออกเป็น 2 รอบนะครับ นี่คือรอบแรกนะครับ แต่ละทีมต้องส่งตัวแทนออกมาเล่นนะครับ จ้า รอบแรกขอเป็นลูกๆก่อน ได้สิ แต่ว่า ให้วัดกันไปเลยว่าลูกใครฉลาดกว่ากัน ว้าย ลูกผมเนี่ยเขาทำได้อยู่แล้ว ลูกผมอ่ะสอนออุด้วยซ้ำ แต่ไม่ใช่เคมีเป็นวุ้นเป็ด สอนอาจารย์อุเส้นท่านี้ มาไปยิงฉุบกันก่อนครับ ยาวยิงยาวเอาไป ชุบเอาทำไม่ได้ลูก จูชนะ ครั จู บ จะใช้สิทธิ์ขอตอบก่อนหรือให้เขาตอบ ข ก่ อ อน ตอบก่อนครับ โอเค เพราะว่าในเกมไอ้ทิกแท็กโทเอ็กโอเนี่ยใครได้ลงก่อนได้เปรียบ ได้เปรียบมันมี strategy อยู่ มี ใช่ไห strategy อยู่ ค่ะ งั้นฟังทนายจิตตรีให้ดี ครับ คำถามคือ ครับ สาหร่ายอัลเกซีวีดถือเป็นวัตถุดิบแบบวีแกน ใช่หรือไม่ ตอบว่า ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ ดังนั้นนะครับในรอบนี้นะครับโมจะได้เลือกตำแหน่งก่อนนะฮะ โมเอา งั้น ก ให้ ลาง อินส เอา ต ก รั ลาง คเตอร์สอน ก ก่อน ลาง ไหม กลางนี้กลาง เฮ้ย นี้ เฮ้ยโมอ้าว ยังไงยังไง กลางอันนี้โอเค สอง ให้เด็กกินเรื่องชนะชีวิตเอง ต่อไปซังครับ เต้ครับจะส่งซังไปที่ช่องไหนครับ คือป๊าป๊าขอดูก่อนนะว่าตรงไหนจะใกล้ชิดโม่มากกว่ากันป๊าป๊าไม่ได้สนใจเรื่องฉันเอากันห่างๆกันตรงนี้ เอาเหอะตอนนี้มาถึงคำถามข้อที่ 2 ครับยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบนิวชนะจะตอบก่อนหรือให้มาร์คตอบก่อนครับ เราตอบก่อนครับ แต่ และคำถามข้อที่ 2 แม่กำลังตากผ้า อะไรที่ช่วยให้ผ้าแห้ง แดดดีกับแดดจ้า แดดดี้ครับ ตอบว่า แดดดี้ครับ เป็นคำตอบที่ผิดครับ แดดดี้เขาถามว่าแดดดีหรือแดดจ้า มันก็ต้องเป็นแดดจ้าดิเพราะแดดจ้าเนี่ยมันทำให้ผ้าแห้งไวขึ้น แดดดี้เนี่ยแค่ช่วยตาก แต่แดดจ้าทำให้ผ้าแห้งค่ะ ไม่และชีช็อกด้วย เพราะว่ายังไม่แน่ใจยังไม่รู้ตัวว่าตอบผิ ไม่ ด ได้ชี้แกล้งชี้แกล้งชี้แกล้ง คุณได้เลือกตำแหน่งครับ อ๋อเลือกได้เลยครับลงได้เลยเหรอ ลงได้เลยคุณจะลงตรงไหนก็ได้ ลงนี่ผมลงนี่ โอเคนิวจะลงไปอยู่ตรงไหนครับ นิวจะไม่ต้องลงอยู่นี่อยู่แล้วครับ คำถามข้อที่ 3 นะคะ เป็นฉุบเลยใครจะได้ตอบก่อน ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบในสู้ คำถามนี้ค่อนข้างเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ ผิวปฏิเสธครีม ๆว้าว งานผิวมะกรูด ดื้อสบู่ หน้าบ้วนรองพื้น หน้าสำลักคุชชั่น ในมุมมองของแพทย์ผิวหนัง เคสใดในที่นี้ที่ถือว่าผิวหนังอยู่ในระดับแย่ แก้ไขยากที่สุด ผิวมะกรูด มะกรูด texture ของผิวเนี่ยแต่ว่าเลือกทำเป็นเรื่องที่ยาก งานผิวมะกรูดเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ นะฮะ โอเค เลือกตำแหน่งได้นะครับ นะคะพี่จูเลือกไหน เอาละครับ ก่อนจะเข้าสู่คำถามข้อต่อไปนะ ขออนุญาตแวะนิดนึงนะฮะ พวกคุณทุกคนเนี่ยน่าจะรู้ Product ผลิตภัณฑ์ตัวนี้กันแล้วใช่ไหมฮะ นี่ ว้าว นี่คือ Bright Complete Serum Cleanser นะครับ คุณสมบัติ
ที่เลิศของเขาเลยนะฮะ นั่นก็คือทำความสะอาดล้ำลึก และช่วยปรับผิวไบรท์ทันทีนะครับ ล้างหน้าทีหนึ่งได้ถึง 2 เด้ง โชว์มาขนาดนี้ 2 เด้งมาขนาดนี้นะคะ ข้อต่อไปคำถามนี้พิเศษมาก เพราะว่าถือว่าเป็นโบนัสราวด์2เด้ง เอาล่ะครับ ตอนนี้สมาชิกทั้ง 2 ทีมก็ลงไปอยู่ในกระดานเรียบร้อยแล้ว กติการอบต่อไปแต่ละทีมจะต้องส่งตัวแทนเป่ายิงฉุบ ใครชนะได้สิทธิ์ตอบก่อน หากตอบถูกจะได้สิทธิ์ในการย้ายไปยังช่องที่ว่างได้ทันที1 ช่อง แต่ถ้าตอบผิดอีกทีมจะได้สิทธิ์นั้นแทนไปโลด ในข้อนี้คุณจะเลือกใครลงมาแข่ง แน่จริงอ่ะ เอาซังกับโม่มา โอเคสร้างกับโมก็ได้ ไป พ่อแบ่งชุบกันครับ นิวเป่าฉันเป่าไม่เก่ง เป่ายิงชุบ เอาล่ะ นิวชนะ นิวจะได้สิทธิ์ในการตอบก่อนนะครับ โอเคคำถามข้อนี้ซังกับโม่ฟังนะลูกนะ เซรามายเป็นสารที่ร่างกายเราสร้างได้เอง ใช่หรือไม่ ทำมาตั้ง เสริมเซรามายเข้าไปเป็นสิ่ง ซังตอบว่าไม่ใช่ เฮ้ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วซังตอบไปแล้วว่าไม่ใช่ ทางหนูคิดดีๆก่อนลูก ใช่ไม่ใช่ครับ ซังตอบว่าไม่ใช่คำตอบนะ ใช่ค่ะ คนที่จะได้สิทธิ์นะครับในการย้ายตัวเองและย้ายเพื่อนได้1 ช่องคือจัมโม เดี๋ยวใจเย็น และ ใช่ไปเนี่ย โม่ โม่ ได้ โม่ใช่ไปเนี่ยเดินมั่วเลย เดี๋ยวดูก่อนใจเย็น ไม่เอาให้ภาษาให้โมเลือกเองเพราะษายังเลือกเองเลย เลื่อนไปแล้ว ไม่โม่ไปอยู่นี่ อย่า โม่ไปอยู่นี่อ้าว ไม่โม่เลยแล้ว เลไปโน่นแล้วโม่อยู่นี่ ใช่ไปเนี่ยโม่โคตรมั่วเลย งั้นเป็นกติกาใหม่นะ ทุกการตัดสินใจของลูกพ่อป๊าห้ามช่วย เพราะเมื่อกี้เราไม่ได้ช่วยเล เอา ย งี้รอบต่อไปจะส่งลูกอีกรอบเปล่าเอาเปล่า เอาดิ เอามาดิ มาร์คนิวมายังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบมาได้สิทธิ์ตอบก่อน ตายแล้วครับ ไม่ถูกหรอกโอเคตั้งใจฟังคำถามนะครับตอบว่า ข้อใดไม่ใช่ชนิดของสิวตามการแบ่งทางการแพทย์ A สิวอุดตัน B สิวอักเสบ C สิวเสี้ยน D สิวตุ่มหนอง ฉันรู้แล้ว มาช่วยดิตอบเองกันเลย ไอ้หัวข้าว ตุ่มหนองครับ ตอบว่าข้อดีสิวตุ่มหนอง เฮ้ย นะค เดี๋ รั ยว บ แป๊บนึงนะ ตอบไปแล้วตอบมาว่าสิวตุ่มหนองนะครับ สีดิ สิวตุ่มหนอง เป็นคำตอบที่ผิดครับ โมต้องตอบว่าสิวเสี้ยนนะลูก เอาล่ะ ดังนั้นในรอบนี้นิวจะได้สิทธิ์ในการย้ายตัวเองครับฉันต้องย้ายตรงนี้ ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบยิงชุบมาแล้วลูกจ๋า ออกก็เช้าของเขาคำถามข้อนี้ถามว่าในวันหนึ่งท่ามกลางอากาศร้อนอบอ้าว ทีละศาสตร์สิ ระหว่างคนที่เพิ่งล้างหน้ามาใหม่ๆ กับคนที่แต่งหน้าหนาจัดๆ คุณสุทธิชัยหยุ่น จะทักทายใครก่อนครับ เฮ้ย ฉันรู้ เพิ่งล้างหน้าครับ เพิ่งล้างหน้าเป็นคำตอบที่ผิดครับ คุณสุทธิชัยหยุ่น จะเลือกทักคนที่แต่งหน้าหนาๆ เพราะคุณสุทธิชัยหยุ่นจะทักว่า สวัสดีครับ เอาไปเถอะเอาไปเถอะแต้มเนี่ยเอาไปเถอะ จะย้ายไปไหนดีนะที่ว่างย้ายไปไหนย้ายไปไหนดีนะมีที่ว่างเต็มเลย โอ้ยจะลงตรงนี้จะโอ้จะลงอันนี้ขอรู้ และเรียบร้อยครับ เกมที่หนึ่งนะครับทีมที่ชนะคือเตนิวและโพกาซัง เอาโบ้ตื่นลูกไปเล่นเกมถัดไปกันไปโบ้ตื่น โอเค ก่อนจะไปเล่นเกมที่2นะครับมาสรุปคะแนนของเกมแรกกันก่อนดีกว่านะครับ บ้านของนะฮะเตนิวแล้วก็ซังนะฮะทำคะแนนรวมไปได้ 7 คะแนนและส่วนจูมาร์กและจัมโม่นะครับ2 คะแนน คือบรรยากาศระหว่าง 2 ครอบครัวตอนนี้เรียกว่ากำลังตึงแต่ว่าผิวหน้าหลังจากล้างหน้าด้วยโฟมของการนิเย่เนี่ย จะไม่ตึงเอียดอย่างแน่นอนดังนั้นเก็บหน้าเอาไว้เพื่อมาเล่นเกมที่ 2 กันเลยครับ ถูกต้องเกมที่ 2 นะคะ อาวุธที่จะมาใช้ปรับจุดด่างดำนะคะ จะจำลองมาจากสิ่งที่อยู่ในมือของดิฉันนี่เลยค่ะ นี่คือ นี่เลย Garnier Bright Complete Clinical Serum นะคะ
ซึ่งเป็นฮีโร่เลย แต่ว่าเป็นฮีโร่ในด้านไหน มีคุณสมบัติอย่างไร ต้องไปฟังพวกเขากันค่ะ ครับผมรู้ครับ เพราะว่าเขามีส่วนประกอบของวิตามินซี30 เท่านะครับ แล้วก็มีทรานเนสมิกแอซิดด้วยครับ จัดการจุดด่างดำได้เหมือนมีคลินิกอยู่ที่บ้านเลยครับและที่สำคัญนะครับ ยับยั้งการกลับมาเป็นซ้ำด้วยครับเจเจ แล้วก็ช่วยให้ผิวกระจ่างใสด้วยนะครับ ถูกต้องนะคะ นี่แหละค่ะคือฮีโร่ใหม่แห่งการดูแลผิว ด้วยส่วนผสมระดับคลินิก เสียเงินไม่ว่า จ้ะ แต่เราจะเสียหน้า ไม่ได้ นะครับ เราจะต้องสู้เพื่อหน้าของเราฮะ กับเกมที่ 2 ครับที่มีชื่อว่า Fight for Bride เอามาเกมต่อไปมีชื่อว่า Fight for Bright กติกาก็คือ ผู้เล่นแต่ละทีมจะต้องส่งผู้เล่น1 คนมารับบทฮีโร่ถือหลอดเซรั่มจำลองฟาดทำลายลูกโป่งสีดำที่สื่อถึงจุดด่างดำบนผิวหน้า โดยมีสมาชิกอีก2 คนช่วยกันโยนให้ จับเวลา1 นาทีนะครับ ทีมไหนกำจัดจุดด่างดำได้มากกว่า ก็ชนะใสๆไปเลย เอาละครับ และครอบครัวที่เล่นก่อนนะครับ จูมาร์กแล้วก็จัมโม่นะครับ จ้า เนื่องจากตอนนี้คะแนนตามอยู่เกมนี้ต้องเร่งมือแล้วนะฮะ ครับ มีเวลา 2 นาทีคิดว่าทำได้แต่กี่ลูก ในตะกร้านั้นมีกี่ลูกอะครับ โอ้แตกหมด แตกหมดครับ ต้องนัดยังไงกัน ไม่นัดอะไรเลย เมื่อกี้ซ้อมมาก่อนแล้วนิดนึง เดี๋ยวเราไปเอาเงินแสนกันดีกว่านะจ๊ะ ถ้าได้เงินแสนพาน้องมาร์กไปทำอะไรครับ อยากไปไหนก็ไปเลย มันไล่เลย ไปดูไล่ผมไล่ มาดูไล่อะไม้ อยากไปไหนก็ไปแบบว่าอยากจะไปที่ไหนก็จะพาไป ไปด้วยกันทั้งครอบครัวเลยเนี่ย3 คน ไป โอเคป่ะ พร้อมนะครับ จับเวลา ไป เฮ้ย เอาแล้ว มาอีก นี่แน่ ไอ้มันโดนนะแต่มันไม่ฟีบเลย นี่แน่ เดี๋ยวมันฟีบที่หลัง นี่แน่ จุดด่างดำมันค่อยๆหาย จุดด่างดำมันค่อยๆหาย มันเทคครับจุดด่างดำเทคครับ ช้าที่ตอนนี้มากกว่า เฮ้ย ตามนี้เฮ้ย เฮ้ย มันฟิล์มนะ เฮ้ย มันยากมากเลยอ่ะ โอเคครับ เอาละครับมาสรุปคะแนนกันนะครับ ค่ะ ลูกโป่งที่แตกนะฮะ นับเป็นลูกละ 1 คะแนน โอ้ และทีมที่สะสมชนะรวมทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ได้เพิ่ม 5 คะแนน โอ้ ด้วยนะฮะเอาละทีมแรกเล่นเสร็จไปแล้ว ค่ะ ได้ไปทั้งหมด 13 ลูก 13 คะแนน และถ้าเกิดทีมนี้ชนะนะ ก็ได้เพิ่มอีก 5 คะแนนนะ แต่ว่าต้องรอดูทีมนี้ก่อนว่าเขาจะได้ทั้งหมดกี่ลูก ก็แสดงว่ามี 18 คะแนนตอนนี้สแตนบายอยู่ ถูก ไปครอบครัวต่อไปเต้นิวซ่าต้องได้มากกว่า 13 ถ้าได้ 14 ปุ๊บชนะเลยบวก 5 คะแนนด้วย ถ้าพร้อมแล้ว ไป แขนบ้างนี่หัวลูกเลยนะกำจัดจุดด่างดำกำจัดจุดด่างดำกำจัดจุดด่างดำนี่นะ มันเด้งกลับไปอ่ะแตกเลยนะ นี่แดง แตกอยู่ อย่างนี้ต่อ เฮ้ยโม่แด้ขออยู่หลังโม่หน่อย น่ากลัว เฮ้ยโม่แด้ขออยู่หลังโม่หน่อย น่ากลัว เอาไป
พอแล้วอย่าคอยนิวนี่แตกจริง อันนี้แตกของจริงอ่ะ เหนื่อยไหมลูก ไม่เหนื่อยเลยค่ะ นี่ทุกคนดูฮะด้วยพลังของการเย่นะครับกำจัดสิ่งด่างดำออกไปได้ดูสิ ด้วยพลังของนิวด้วย ด้วยพลังของนิวบวกการเย่เนี่ยทับกำจัดออกไปเลย ได้เวลามาสรุปจำนวนลูกโป่งที่แตกนะครับมารอบของเต้นิวและโพกาซัง จ้ะ ทำไปได้ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย โอ้ยอันนี้ตลกแนวใหม่ ถ้าอันนี้ไม่ตัดออกเจ็ดได้ ทั้ง เสียใจ เทปทั้ง EP อันนี้ได้สุด โอเค เต้นิวและซังนะฮะทำลูกโป่งแตกไปได้ 14 ลูก 14 คะแนน แถมชนะไปบวกอีก 5 คะแนน ดังนั้นในเกมที่ 2 นี้นะฮะสะสมไปเพิ่มอีก 19 คะแนนค่ะ 19 คะแนน แต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ ยังไม่หมดนะ ครับ ยังมีอีกนะ ให้ได้สะสมไม่แน่ครับว่าเกมสุดท้ายของเราเนี่ย อาจจะคะแนนพลิกกลับมาเลยก็ได้ เอาจริงๆมันเป็นอย่างนี้บ่อยแล้ว คุณผู้ชมเนี่ยเขาชินแล้ว แบบว่าพวกเกมแรกๆเขาจะให้แบบว่าฝั่งผู้ร้ายเนี่ยเขานำไปก่อน แล้วเดี๋ยวพระเอกเนี่ยตีตื้นมาทีหลัง เดี๋ยวเราพักกันแป๊บหนึ่ง ค่ะ ไปสบายๆนะฮะ ไปเรียนรู้กันใน Lab With นะฮะ กับช่วงมินิ Lab ครับ มาเจอเลยจ้ามินิแลบประจำซีซั่นนี้นะคะ แล้วเราก็มีเอ็กซ์เพรสประจำซีซั่นนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณมา สวัสดีค่ะ แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะ ค่ะ องค์ลงก่อนองค์ลง เพื่อนในบ้านแล้วเพื่อนในบ้านแล้ว ไม่คุณมายืนรอท่านี้อยู่ตั้งนานมากให้เวลายืน มินิแลบของเราค่ะวันนี้ค่ะคุณแม่ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ ก็คือเมื่อกี้เราจะเป็นเหมือนฟิลแบบจำลองการสู้กับจุดด่างดำกันมาใช่ไหม ค่ะ คะแต่ว่าครั้งเนี้ยเราจะเป็นการทำการทดลองให้เห็นภาพเป็นเซรั่ม ตอนนี้ Bright Complete Clinical Serum ครับ Yes จะมาทำให้ดูว่าช่วยชะลอการเกิดสีคล้ำได้แค่ไหนในการใช้เห็ดเป็นสิ่งทดลองค่ะ ใช้เห็ด เป็นเห็ดชนิดใดครับ มันจะคือมันไม่ใช่เห็ดทั่วไปเลยต้องเป็นเห็ดสวิสบราวน์ Oh my god เห็ดสวิสบราวน์ เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากว่าเห็ดสวิสบราวน์เป็นเห็ดที่มีเอนไซม์ไทโรซิเนสเป็นเอนไซม์ที่เหมือนกับตัวเราเลย จุดดังๆให้ทราบ ถูกต้องเป็นเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับการทำให้เกิดจุดด่างดำ ต้องใช้แล้วถ้าอย่างหัวซังนี่ทดสอบได้ไหม อย่างตรงนี้จะมีไทโรซิเนสเยอะใช่ไหมครับผม ถูกต้องใช่ค่ะต้องสีขาว ซังขอยืมหัวทดสอบได้ไหม ต้นของพวกจุดด่างดำ ในวันนี้ค่ะเราจะมีการหยดสิ่งที่เรียกว่าแอลไทโรซีนลงไป เพื่อทำให้เกิดปฏิกิริยาว่าเฮ้ยเห็ดที่มีเอนไซม์ไทโรซีนเนี้ยมันไปเกิดจุดด่างดำแล้วถ้าสมมติว่าเซรั่มกันเย่ของเราสามารถชะลอการเกิดจุดด่างดำได้ มันก็จะเกิดสีน้ำตาลช้าลง ว้าว ก่อนอื่นขอเตรียมนะคะให้ขอใครก็ได้ขอน้ำปะป๊าน้ำปะป๊า250 ml อ๋อได้ครับงั้นเดี๋ยวผมไปเอา น้ำประปา น้ำประปาให้ครับ เดี๋ยวไป ไป เอา ไหนลูกอยากไปคนเดียวไปด้วยกันเหรอ ไปนี่เลยครับมาไปเอาน้ำประปาให้ดีกว่า ใครทำอาหารเก่งบ้าง นิวทำอาหารเก่ง ใครทำอาหารเก่ง นิวเลยครับ ค่ะวันนี้จะเป็นเขียงหั่นเป็นแว่นๆให้หน่อย ระหว่างนี้นะคะที่เชฟทำครัวเราจะให้ทีมน้ำประปาในการผสมสารนะคะ เราจะต้องใส่โซเดียมคาร์บอเนตลงไปในนี้จนกว่าจะได้ pH เท่ากับ 9 ครับโอเค ถูกต้อง เลย เฮ้ยหันเถอะว่าแล้วมัน จุ่ม ก้าว ยัง แล้ ไง ว จุ่มยังไงให้หนูทำให้ดูหน่อยจุ่มยังไงให้ดูหน่อย จุ่มใหม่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 จุ่มให เต้น ม่ ให้ดูหน่อยจุ่มยังไง ได้ครับ ต่อมาเราก็จะเอาสิ่งนี้คือแอลไทโรซีนจะเป็นกรดอะมิโน ที่เกี่ยวข้องกับการเกิดเม็ดสีของเรากรดอะมิโนแอลไทโรซีนใส่ลงไปในนี้ได้เลยค่ะ จริงๆ เบื้องต้นแล้วเห็ดสวิชบราวน์เขาชื่อว่าเห็ดแชมปิญองสีน้ำตาล ก็เชื่อนี่คือแชมปิญอง ชื่อเป็นแชมปิญอง ทำอาหารการหาซื้อได้ไม่ยาก ออกเสียงที่ถูกต้องออกเสียงว่า ชอมปิญอง พี่น้องเป็นคนฝรั่งเศสครับหมอ ต่อมาเราจะขอคนกลางกระดาษกรอง1 อันใส่นี้ แล้วเราจะเทกรองเขาลงมา ได้เดี๋ยวจูท เราก็จะได้ทั้งสารละลาย และเราก็จะได้ทั้งเห็ดแล้ว คราวนี้เราก็จะทำการใครเป็นสายหยอดขอสายหยอด1 คนนะคะ จริงๆแล้วคุณเตเขาถนัดเลยครับเรื่อง เรื่ กา อง ร หยอดนะครับ ใช่ครับ อ่า ไหนลองทำให้ดูซิ ไหน ว่า ลองหยอด ทำ สิ ไง หยอดยังไงครับ หยอดยัง วัน หย นี้ อ พี่ ด มาสวยนะครับ นี่มีคนหัวเร้อนเลยทำไมปกติเขาหยอดใครซัง ปกติเขาหยอดพ่อ หยอดไปเลย ปกติเขาหยอดพ่อๆไง หยอด
ใส่ให้ชุ่มได้เลย อ๋อชุ่มเลยนะครับ ซึ่งคราวเนี้ยค่ะพอเรามีทั้งไทโรซินเนสในเห็ดและแอลไทโรซีนและเห็ดก็จะค่อยๆ กลายเป็นสีน้ำตาล ดังนั้นน่ะเราจะมาดูประสิทธิภาพโดยการเริ่มลงเซรั่มของเรากันค่ะเราก็จะมีการเปรียบเทียบ2 ฝั่ง ครับ โอ ผม เค เราจะมีนะฮะ ก็คือชุดที่ 1 เราจะทาเป็นแบรนด์ X แล้วชุดที่ 2 ครับ จะทาเป็น Garnier Bright Complete Clinical Serum 30X วิตามิน C บวกนั่นเองนะครับ โอเค ตอนนี้ทาไปเรียบร้อยนะค ฝั่ง รับ Garnier 2 เรียบร้ ชุ อย ดนะครับ หลังจากนี้เราจะหย เอา ด ไทโร สารละ ซีน ลาย แอลไทโรซีนลงไปนะครับ สังเกตผลก็จะ แล้ว ใช้เว ถ้าเรา ลา นำเชื้อไป เอา ไว้ โคมไฟ ใต้โคม เอา ไฟ โคม จะ ไฟ ช่ว ไว้ ย ไฟพอเชื้อ โคมไฟนี่เป็นตัวแทนของ แสงแดด visible light ใช่ไหมครับ yes คือแสงที่แบบตามองเห็น ซึ่งพวกเนี้ยก็จะเป็นการเกิดสเตรส เป็นในเรื่องของการเกิดออกซิเดชัน เป็นอนุมูลอิสระที่ทำให้เกิดความหมองคล้ำก็ได้ คือถ้าเปรียบเทียบกับผิวหน้าเราก็คือผิวหน้าเราจะมองคล้ำไปเลย ถูกต้อง เมื่อเราโดนเนี่ยโดนแสงโดนอะไรแบบนี้ถูกต้องไหมฮะ Exactly เราก็จะรอสังเกตกันเป็นระยะเวลาประมาณ 15-20 นาที ระหว่างนี้เราก็เลยจะมีเป็นโชว์เล็กๆน้อย อ่า ๆได้นะครับจากทั้ง จากโฟกัสสั่งครับ I am โฟกัสสั่ง I love everyone I am โฟกัสซัง จำโม่ไปโอ้ยสมกึ่งสมกักสมกึ่งสมกักจริงโว้ยสมกึ่งสมกักสมกึ่งสมกักร้องเพลงแค่นี้จริง20 นาทีแล้ว ผ่านไป จ้า ไหนดูซิคุณม้าเป็นไงบ้างครับ นี่ค่ะฝั่งไหนเป็น X เอ่ย ฝั่งขวาสิครับ อันนี้เป็น X ครับ แล้วฝั่งไหนคือ Garnier ซ้ายครับ ขาวเลยไม่ยังไม่น้ำตาลก็คือทำให้เห็นเลยนะคะว่าเนี่ยก็คือเซรั่ม Garnier Bright Complete Clinical Serum 30 เท่าเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลช้ากว่า แล้วก็ความน้อยกว่าเมื่อเราเทียบกับ Control ซึ่งอันเนี้ยมันแปลว่าอะไรแปลว่าเมื่อเม็ดสีอะเกิดช้าลงนะคะ โอกาสในการเกิดจุดด่างดำเนี่ยก็จะลดลงด้วย แต่ต้องย้ำก่อนว่า การที่จะแลดูกระจ่างใสหรือว่าแลดูสม่ำเสมอได้เนี่ยมันต้องใช้อย่างต่อเนื่องสวยเลย โอ้แต่ว่าเห็นผมชัดเจนมากแล้วก็แตกต่างมากเลยนะครับนี่ ถูกต้องนะคะอ่ะมันว้าวมากพอมาได้เห็นด้วยตาตัวเองเรารู้สึกว่ายิ่งว้าวเข้าไปใหญ่เลย ถูกต้องครับ นะคะ ครั้งหน้านะคะมินิแลบของเรานะคะ จะนำอะไรมาทดลองให้ดูนะคะ ต้องรอติดตาม ขอบคุณคุณม้านะครับขอบคุณครับเราทดลองให้เห็นกันไปแล้วนะฮะคุณสมบัติจึ้งแบบนี้นะครับการนิเย่เขาเลยป้ายยาบอกพิกัดของดีนะครับ เดี๋ยวเราให้แก๊งหมีวานนะครับก็คือเตนิวแล้วก็ซังเนี่ยพาไปชี้จุดกันนะครับแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวกลับมาแข่งเกมกันต่อแป๊บเดียวครับ ของมีแบบนี้ใครจะไปบอกให้พวกบ้านทานตะวันมันรู้กันล่ะป๊าก็เลยพาพวกเราครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นเล็กๆน้อยๆเนี่ยมาวาร์ปอยู่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเลย เพราะที่นี่เนี่ยเขามี Garnier Bright Complete Clinical Serum แบบซองขายด้วยครับ ใช่ ดีเลยว่าครอบครัวของเราเนี่ยต้องเดินทางบ่อยๆต้องเดินทางไปต่างประเทศ ไปต่างเมืองเนี่ยพกแบบซองแบบนี้เนี่ยสะดวกมากเรามาหาซื้อได้ที่ไหนครับลูก เราซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยค่ะว้าวเจ๊เจ้าว้าว เก่งมากนะ กระจ่างใสแน่นอน เย้ มาถึงเกมสุดท้ายกำจัดจุดแบดเราจะมาแข่งขันกันในห้องมืดนะครับ ซึ่งจะมีเอ็กซ์ตร้าหน้าไบรท์2 คนที่ล้างหน้าสะอาดใสปิ้ง เดินปะปนในกลุ่มเอ็กซ์ตร้าหน้าแบดที่หน้ายังเปื้อนครีม เปื้อนคราบ ผู้เล่นในทีมจะแบ่งหน้าที่กันคือ คนที่ 1 ถือกล้องส่องผิว มือถือที่ติดกล้อง UV เพื่อส่องดูว่าคนไหนหน้าไบรท์คนไหนหน้าแบดคนที่ 2 ถือปืนเลเซอร์สำหรับยิงกำจัดคนที่หน้าแบดปิ้วปิ้วเอ้าคนที่ 3 ยืนอยู่บนเนินชัยภูมิที่เห็นโดยรอบ และรอรับคนหน้าไบรท์เมื่อผู้เล่นเข้ามาในห้องจะมีเวลา 30 วินาทีในการเดินสแกนหน้า โดยใช้กล้องส่องผิว โดยที่เอ็กซ์ตร้าจะยืนนิ่งให้ส่องจนครบเวลา หลังจากนั้นให้ผู้เล่นเกมกลับมาที่จุดสตาร์ทเมื่อถึงเวลาเริ่มเกม ผู้เล่นจะต้องยิงปืนเลเซอร์ เพื่อกำจัดคนหน้าแบดออกไปให้ได้มากที่สุด และพาคนหน้าไบรท์ออกไปด้วยกันให้ครบ 2 คน ส่วนคนที่หน้าแบดต้องกำจัดทิ้งให้ได้มากที่สุดจับเวลา1 นาที เล่นทีละทีมนะครับ ทีมไหนได้คะแนนมากกว่าชนะไปสิ เอาล่ะ เห็นกติกากันไปแล้วสำหรับ จ้ะ เกมนี้นะฮะ ค่ะ กำจัดจุดแบด มันน่ากลัวนะ ทีมใครเป็นคนเล่นก่อน ทีมที่เล่นก่อนคือทีมเตนิวครับ ผู้ตายผู้ตายผู้ตาย เตนิวและโฟกัสสั่งเพราะว่าตอนนี้คะแนนนำอยู่ จ้ะ อ่าแต่ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะ คุณจะต้องหาคนหน้าไบรท์มาให้ได้ แล้วถ้าสมมติว่าจูมองไปอย่างนี้แล้วน่ารักครับ น่ารักครับ เ
เฮ้ยหน้าจุ๊บคนที่เป็นที่สุดคือใครซัง ถ้าพร้อมแล้วครอบครัวเตนิวซังไปเล่นเลย ไป ป๊าไปทางขวาแล้ว ไอ้นี่ยิงเลยเหรอ นี่มานี่ พูดไอ้ยิงฉันยิงนะยิงไหม คนนี้คนดีไปคนดี ไปส่งใช่ไหมตัวด้วยกัน คนดี นายป้องกันตัวเองนะ ไปเอาไปเร็วไปตึงวันนี้เดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้นะนี่คนนี้ ใครตาม ตึง พักเลยคนนี้ ตึง หนีไปอย่าให้มันหาเจอ คนนี้ยิงไปเลยครับ ป๊าเล่นกันป๊าเล่นขวาแล้ว ไหนอ่ะ คนนี้มาหา น้ำมันดี คนนี้ไม่ใช่ไหนอะไม่เห็นเลยโอ้ยแอบอยู่นี่เต้ฆ่าเลย ป๊าจะส่งไปลูกคนนี้อยู่ไหนนี่ คนดีไม่ใช่นี่ตาเขา หมดเวลา นี่แน่ ไป4 คน หมดเวลาครับ หมดเวลา เอาละครับ เมื่อกี้นะฮะ ทีมเตนิวแล้วก็ซังเนี่ย พาคนหน้าไบรท์นะครับ มาได้แค่ 1 คนเท่านั้น คนนะฮะ แล้วก็กำจัดคนหน้าแบดไป 3 คน ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่า 3 คนเองเหรอ ถูกต้อง แล้วก็ไม่รู้ว่ากำจัดถูกคนหรือเปล่า พามาถูกคนหรือเปล่า ดังนั้นจูมาร์กและจาโมมีโอกาสมาก ทำให้ดีที่สุด หาคนหน้าไบรท์มาให้เจอ ใช่ มีอยู่ 2 คนนะครับ นี่2 คน เฮ้ย มีกันอยู่ 2 คน ไปเล่นเถอะไปเล่นเถอะ โอเคป่ะ อันนี้เรารออยู่ เดี๋ยวเรารอยิงไปรอยิงวิ่งข้างในวิ่งครับ ข้างในวิ่งเข้ามาแล้ววิ่ง 10 นี่ อย่ายิงอันนี้หน้าใบไปเฮ้ย เดี๋ยวจะมาจับไอ้เนี่ยเราเนี่ย อันนี้หน้าใบ ใบไหม เฮ้ยใบไหมน้องชายใบไหมเล่นอะไรอยู่ดิเฮ้ยมาร์คช่วยดูหน่อยว่าใบหรือเปล่าดู ยิงนี่ไหม อันนี้ มันมีกระจายตัว คุณพี่อย่าเดินตรงนั้นสิคุณพี่ ไปซ่อน เสียงต้องเสียงก็แบนๆมันจะไม่ถ้าเสียงทูๆเขาไม่ได้ยินเสียงมันแบน1เสียงหนีมันจะแบนมันจะเขาได้ยินนี่ คุณพี่ เพ่หนี คุณพี่หนีไปคุณพี่ไปไหนจ๊ะโนไปไหนจ๊ะเอ้ยอันนี้จะยิงเลยนี่ไงล่ะไปไหนจ๊ะหนูอันนี้ยังไงดียิง
หมดเวลาหยุดครับยิงได้หมดไหม ไม่หมดไหมครับ ไม่หมด เซฟแค่คนเดียวที่เหลือยิงทิ้งหมดเลย ล้างบางเหรอล้างลงกระดานเหรอ แต่ถ้าบังเอิญไปยิงคนหน้าไบรท์ก็มีคะแนนติดลบนะจ๊ะ ไม่เป็นไรผมบอกผมอยู่แล้วส่องไปอ่ะมืดตึ๊บนี่ยิงนี่มาเจ็บจับอย่างนี้แล้วถาม เอาเลยดิไหมเอาเลยยิงเลยยิงเลย เย้ เดี๋ยวจะได้รู้คะแนนกันแล้วนะคะว่าวันนี้หากใครจะได้ 100,000 บาทเป็นรางวัลแต่ว่าก่อนที่เราจะรู้คะแนนนะคะ เราส่งคนหน้าแบดออกไปกำจัดจุดแบดก่อนเลยค่ะ ด้วย Bright Complete Serum Cleanser นะคะ เดี๋ยวเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าก่อนล้างแล้วก็หลังล้างนะผิวหน้าจะดูสะอาดกระจ่างใสต่างกันอย่างไรจ้า เป็นไงบ้างครับ เห็นผลไปแล้วนะฮะสิ่งสกปรกอะไรต่างๆ ความมันแล้วก็คราบที่ทำให้ผิวดูหมองเนี่ย ได้ถูกกำจัดไปหมดเลยนะครับ จากหน้าแบดเป็นหน้าไบรท์ได้เลยเยี่ยมยอดมาก ได้เวลามาสรุปคะแนนสำหรับเกมที่ 3 ก่อน ค่ะ นี่ยังไม่ใช่คะแนนรวมนะ ทีมหมีวานก่อนละกัน โอเค นะฮะเต้นนิวกับซางนะครับ สามารถที่จะพาคนหน้าไบรท์มาได้1 คน และเป็นคนที่ถูกต้อง 5 คะแนน ยิงนะฮะ คนหน้าแบดไปได้ 3 คน ถูกต้องครับ คนละ 2 คะแนน รวมเป็น 6 คะแนน ดังนั้นทั้งหมดนะฮะที่หมีวันรับไป 11 คะแนน อย่าเพิ่ง ให้พูด ลองฟังคะแนนฝั่งนี้ก่อน อ่า ตีต้องตี เอาเต็มไปเลยเอาเต็มไปเลย ครอบครัวทานตะวันของเรานะคะพาคนหน้าไบรท์ออกมาได้ 1 คนค่ะ รับไปก่อน 5 คะแนน เก่งเลย แล้วก็ยิงคนหน้าแบดไปได้ 4 คน คนละ 2 คะแนน รวมเป็น 8 คะแนน ทั้งหน้าไบรท์แล้วก็หน้าแบดรวมกันนะคะ ในเกมนี้ค่ะ ครอบครัวทานตะวันรับไป 13 คะแนน และแน่นอนนะฮะสำหรับ EP นี้ทีมที่ชนะและรับเงินไป 100,000 บาทก็คือทีมหมีวานโอ้โหโอ้โห แสนเลยอ่ะเนี่ยแค่ EP แรกยังตีกันขนาดนี้ทุกคนค่ะเงินแสนมันหอมหวานมาก คือไม่ต้องเสียใจรู้มันจะแพ้ไปนิดเดียวให้เราใช้เท่าไหร่นะ 1,000เอาไป1,000 ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปกินข้าวเราให้เขาเลี้ยงอยู่ดี ไม่ได้เงินแสนในวันนี้ น้องมาร์คจะได้ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ไหมเนี่ย น้องมาได้ใจผมไปแล้ว มาบอกว่าเที่ยว แมวเงินเอาใจอย่างนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นความรักเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น เต้เอาเงินหรือเอาใจ เงินนิวเอาเงินหรือเอาใจ เอาใจไปแล้ว เอาทั้งวันทั้งใจไปเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวมารอดู EP อื่นๆนะคะ ว่าจะชนะแบบว่าใส่หรือว่าชนะขาดลอยแบบไหนนะจ๊ะในการิเย่วิตตี้อะคาเดมี่ฟิลทิปรวมตัวแก๊งผิวใสทดสอบความไบรท์ของสมองค่ะ ขอบคุณกานิเย่ด้วยนะครับ ที่พาเราเนี่ยออกมาเรียนรู้นอกห้องแลบแบบนี้นะครับ สามารถเข้าไปติดตามช่องทางต่างๆในโซเชียลของกานิเย่ได้นะครับ ที่ Facebook Fanpage กานิเย่ครับ Instagram กานิเย่ไทยแลนด์และ X กานิเย่ไทยแลนด์นะครับ มีกิจกรรมให้คอยอัปเดตกันตลอดเลยนะครับ ยังไงวันนี้หมดเวลาสำหรับ EP นี้แล้วนะ ขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย การนิเย่วิตตี้อะคาเดมี่ฟิล